ดูน้ำมันไหลมายังไงมันน่าจะไหลลงนี้แหละมันน้ำฝนตกมันก็ไหลลงมาอย่างนี้ครับแต่ยังไม่ได้มาจะลำห้วยแต่ดูแล้วนี่โอ้โหถ้าตกลงไปนี่เรียบร้อยนะจ้าเอ้ยน้ำมาฝนตกแป๊บเดียวนะครับ30 นาทีมั้งแต่จำไม่ผิดคือน้ำป่าเนี่ยแป๊บเดียวนะครับท่วมไปเร็วมาเร็วนะครับน้ำป่านี้ไปเร็วมาเร็วเค็มเร็วนะครับนู่นไม่รู้ว่าอยู่ที่นาหลวงจะเป็นยังไงไม่รู้สมุไรไม่ลงไปนะตกลงไปหันเรียบร้อยแล้วมึงเด้อฝุ่นเด้ยังเงี้ยเด้แต่ชานว่าน้ำกำลังเข้าแต่ไม่ใช่เข้านะครับน้ำกำลังออกนะเนี่ยคือน้ำกำลังไหลออกต้องให้น้ำมันไหลออกตรงนั้นน่ะมันถึงจะแห้งเร็วไหนเราไม่ได้กดล่องลึกมันเป็นล่องลึกเราต้องมาขุดตรงนี้แล้วนี่เราต้องมาขุดตรงนี้เพื่อให้น้ำมันไหลออกไปนู่นโอเคแล้วเข้าใจต้องให้น้ำออกจากนี่ไม่งั้นเป็นเรื่องไม่งั้นต้นยางเราจะตายมาเราต้องขึ้นไปเอาอุปกรณ์มาทำแล้วโอ้น้ำนู่น สวนต้นยูคานะตายเป็นยังไงเนาะนี่ถ้าน้ำมันเต็มมันก็จะมาดึงขึ้นมาแล้วก็จะท่วมตัวนี้นะครับท่วมตรงนี้ไม่จะไปไหนไม่ได้นู่นนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับน้ำทั้งนั้นนะครับพี่น้องเลยถ้าไม่มีกอไผ่นี่คือเรียบร้อยครับพังหมดดิน
จะเข้าไปในบ้านแล้วจะไปดูที่นาหลวงนี่ครับต้นยางกำลังสวยเลยนี่โอ้ยแต่พึ่งท่วมเด้อต้นยางค่อยกำลังงามอยู่พึ่งท่วมเด้อ พาเดินดูบรรยากาศ หลังฝน ที่ตรงนี้อยู่ประมาณ2 ไร่กว่าๆเกือบ3 ไร่นะครับ มาวัด GPS แล้วประมาณนั้นแหละ2 ไร่ 2 งานหรือเท่าไหร่นี่แหละไม่แน่ใจที่แรกนึกว่ามันแคบๆเองนะแต่ก็กว้างมากเลยถ้าพ้นจากหน้าฝนไป เราดูแลต้นยางได้ก็รอด โอกาสรอดมีสูงแล้วก็ต้องดูแลดีๆสูบน้ำใส่นะครับ ช่วงหน้าแรงนะครับ เร่งเต็มที่เพราะที่ดินของเรามันเป็นที่ลุ่มนะครับลุงบีก็มาดูนามาเบิ่งน้ำหน้าเด้อพี่น้องโอ้หญ้าตัวนี้มันน่าเกี่ยวไปให้วัวเถอะวะเดี๋ยวเอาสลิงลงมาเกี่ยวหญ้าไปให้วัวส่วนสมุนที่ซื่อสัตย์ ก็ต้องไปลงทงหน้าไม่ต้อง โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปดูน้ำที่นาหลวงก่อนบ๊ายบาย